วัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับบุยกับรายการ GS Check In รายการที่จะพาคุณไปฟินทั้งกินและเที่ยวแบบจุใจเลยเห็นบุยใส่เสื้อลายดอกแบบนี้แล้วนะคะก็จะพาไปเที่ยวเหมือนกับจะไม่ใช่ทะเลนะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเข้าซัมเมอร์ไวมากมันร้อนแล้วมากๆแค่เดินออกไปเนี่ยก็ร้อนแล้วจะต้องเปิดแอร์อยู่บ้านแน่นอนแต่หลายๆคนเนี่ยคิดว่าพอถึงหน้าซัมเมอร์ปุ๊บจะต้องไปทะเลจะต้องไปแบบว่ายน้ำหรือนู่นนี่นั่นแต่วันนี้เนี่ยบุยก็จะพาไปเช็คอินที่ซัมเมอร์ร้อนๆแต่ว่าไปเที่ยวเนี่ยหายร้อนแน่นอนแต่อาจจะไม่ใช่ทะเลอาจจะเป็นที่อื่นจริงๆแล้วเนี่ยเรามีไอเดียหลายๆที่เลยนะคะที่สามารถไปเช็คอินได้ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกไม่ว่าจะเป็นเขื่อนหรืออะไรก็ตามที่จะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยคลายร้อนได้อย่างเต็มที่เลยแล้วก็ใส่เสื้อลายดอกแบบนี้ไปได้เลยนะคะหรือว่าเตรียมบิกินี่ไว้หน้าร้อนแล้วเนี่ยก็อย่าเพิ่งใช้เก็บไว้ใช้เมษานู่นแต่ช่วงนี้เนี่ยมีอีกหลายสถานที่มากๆที่ทั้งเปิดใหม่หรือมีอยู่แล้วนะคะเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวบุยเนี่ยจะพาไปเช็คอินว่ามีที่ไหนไปบ้างเดี๋ยวเราไปดูที่แรกกันเลยดีกว่าค่ะที่แรกบ่อน้ำเดือดจังหวัดลพบุรีเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่รับฉายาว่าบูลากูลเมืองไทยแน่มีลักษณะเป็นบ่อน้ำสีฟ้าใสการเกิดบ่อน้ำเดือดนี้มาจากบริเวณนั้นเนี่ยมีตาน้ำอยู่ด้านล่างซึ่งเมื่อผุดขึ้นมาจากใต้ดินผ่านชั้นหินต่างๆผสมผสานกับแร่ธาตุหลายอย่างก็ทำให้น้ำใสมีสีฟ้าสวยงามโดยทางเจ้าหน้าที่ก็อนุญาตให้หย่อนขาลงไปได้ในบริเวณที่จัดไว้ให้นะคะแต่ไม่อนุญาตให้ลงเล่นน้ำแต่อย่างใดเพราะจะทำให้น้ำขุ่นและอาจเป็นการรบกวนต่อธรรมชาติแค่เอาไปหย่อนขาเล่นน้ำก็ชิลๆแก้ร้อนได้สบายๆแล้วล่ะค่ะที่ 2 หมู่บ้านแม่กำปองจังหวัดเชียงใหม่ใครว่าเชียงใหม่เที่ยวฟินได้แค่ช่วงหน้าหนาวจริงๆแล้วหน้าร้อนก็เที่ยวเชียงใหม่สนุกไม่น้อยเลยนะลองหนีร้อนจากตัวเมืองเชียงใหม่แล้วขึ้นมาเที่ยวหมู่บ้านแม่กำปองหมู่บ้านที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติอากาศดีตลอดทั้งปีแน่นอนเสน่ห์ของที่นี่เห็นจะหนีไม่พ้นวิถีชีวิตของชาวบ้านที่ยังคงดำเนินชีวิตกันอย่างเรียบง่ายมีประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามที่ยังคงรักษาไว้ตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษภายในหมู่บ้านยังมีโฮมสเตย์ไว้รองรับนักท่องเที่ยวและที่เที่ยวต่างๆให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาสำรวจแบบไม่รู้จบเลยนะคะ 3. วิวว่า Foresta Farm จังหวัดจันทบุรีลองเปลี่ยนบรรยากาศมาชมสัตว์น่ารักและสัตว์แปลกๆหาดูได้ยากแห่งแรกและแห่งเดียวในจังหวัดจันทร์ไม่ว่าจะเป็นลามะเต่าสุขาต้าม้าแคระแพะแคระหมูแคระกระต่ายเนเธอร์แลนด์รอเป็ดบูดักนกอีมูและอื่นๆอีกมากมายนับไม่ถ้วนรวมถึงยังมีกิจกรรมสนุกมากมายไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมป้อนอาหารสัตว์เลี้ยงนั่งรถม้าแคระขี่ม้าแคระและวาดภาพระบายสีต่างๆนานาเยอะแยะไปหมดท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติสวยๆต้นไม้ร่มรื่นอากาศที่ว่าร้อนๆเนี่ยเย็นวาบเลย 4. แก่งบางระจันจังหวัดเพชรบูรณ์ตั้งอยู่ในเขตบ้านหนองแม่นาตำบลหนองแม่นาอำเภอเขาค้อนี่เลยค่ะมีลักษณะเป็นแก่งน้ำใส2ฝากฝั่งของแก่งเนี่ยจะเต็มไปด้วยต้นไม้ขนาดใหญ่ที่มีความอุดมสมบูรณ์มากๆแต่ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือแมงกระพรุนน้ำจืดนั่นเองซึ่งเป็นสัตว์ที่พบเห็นยากมากแต่จะสามารถพบเห็นได้ในช่วงเดือนเมษายนเพราะว่าการปรากฏตัวของแมงกระพรุนในแต่ละปีเนี่ยจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยนะคะนักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสอีกหนึ่งมุมความสวยงามและเงียบสงบของป่าต้นน้ำเข็ดใครรู้ตัวว่าเป็นนักท่องเที่ยวสายธรรมชาติหน้าร้อนนี้แก่งบางระจันเป็นอีกหนึ่งที่ที่คุณไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง 5. ทุ่งข้าวบาเล่ศูนย์วิจัยข้าวเสมิงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะทุ่งข้าวบาเล่หรือทุ่งข้าวสาลีเนี่ยภายในศูนย์วิจัยข้าวเสมิงถือเป็นอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คของเหล่าบรรดาช่างถ่ายรูปเลยนะโดยใน1ปีจะมีให้เห็นแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นเองซึ่งในปีนี้ข้าวบาเล่จะออกรวงเหลืองในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้แล้วล่ะค่ะและจะรุ่งโรยไปในช่วงกลางเดือนมีนาต้องรีบไปเลยนะสำหรับนักท่องเที่ยวคนไหนที่อยากเข้ามาเชิญชมความสวยงามแนะนำว่าให้มาช่วงบ่ายๆถึงเย็นๆเพราะจะเป็นช่วงเวลาที่แสงพระอาทิตย์เนี่ยตกกระทบกับต้นข้าวทำให้เป็นสีทองผิวไหวเป็นละลอกดูอบอุ่นและงดงามน่าประทับใจและคลายอากาศร้อนๆให้เย็นลงได้แล้วก็เก็บภาพความประทับใจไปอวดเพื่อนๆได้อีกเยอะเลยค่ะ 6. ดอกเซี่ยวบานอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนจังหวัดลำปางแม้ว่าจะเข้าสู่ช่วงหน้าร้อนแต่ทางเหนือก็ยังมีเส้นทางดอกไม้สวยๆให้ได้ยนต์โดยเฉพาะที่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนจังหวัดลำปางนั่นเองกับเทศกาลดอกเซี่ยวบานณบ้านป่าเมี่ยงต้นดอกเซี่ยวเนี่ยที่นี่จะมีหลาย10ต้นเลยนะคะพอถึงช่วงดอกเซี่ยวบาน2ฝั่งถนนก็จะเต็มไปด้วยความสวยงามของดอกไม้สีขาวอากาศก็เย็นสบายเหมาะแก่การไปเดินเล่นถ่ายรูปชิลๆซึ่งในปีนี้เนี่ยก็มีการจัดงานเทศกาลดอกเซี่ยวบานบ้านป่าเมี่ยงอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนครลำปางระหว่างวัน
ที่ 8-10 มีนาที่จะถึงนี้ด้วยนะคะ ที่ชุมชนบ้านป่าเมี่ยงใครที่ยังไม่เคยเห็นความงดงามของดอกเซี่ยวสีขาวอมชมพูพลาดไปเนี่ยต้องเสียดายมากๆรีบจองตั๋วและรีบไปลำปางด่วนๆเลยนะคะ 7. อ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งจังหวัดราชบุรีอ่างเก็บน้ำบรรยากาศสุดชิลซึ่งแต่ละฤดูเนี่ยคุณจะเห็นความงามของอ่างเก็บน้ำห้วยไม้เนี่ยแตกต่างไปโดยฤดูร้อนที่ถึงนี้นะคะท้องฟ้าจะปลอดโปร่งมากๆสวยและเงียบสงบบริเวณสันเขื่อนจะเป็นถนนทอดยาวสามารถไปนั่งรับลมชมพระอาทิตย์ตกดินได้ยิ่งถ้าไปเที่ยวแบบยกแกงรับรองว่ามันหยดออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์รับลมเย็นๆให้ชื่นใจเท่านี้หน้าร้อนก็ไม่ร้อนอีกต่อไปแล้วล่ะค่ะ 8. ลานทรายฝายหินจังหวัดเชียงใหม่เราก็ยังอยู่เชียงใหม่กันต่อนะคะแต่ว่าอยู่ที่ตำบลชมพูอำเภอสารพีแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่เปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาเที่ยวลงเล่นน้ำคลายร้อนกันแบบชิลๆพร้อมกับนั่งพักผ่อนในแพไม้ไผ่ริมน้ำกินอาหารท้องถิ่นสุดอร่อยกับครอบครัวหรือเพื่อนฝูงลองจินตนาการดูนะคะว่าอากาศร้อนๆแต่กลับได้สัมผัสของสายน้ำไหลเย็นๆผ่านตัวคิดดูแล้วก็จะฟินมากๆเลยจริงๆแล้วเนี่ยการไปเล่นน้ำในแหล่งน้ำจืดก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมในช่วงหน้าร้อนไม่น้อยเลยนะคะซึ่งทั่วไทยเนี่ยก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเหล่านี้ให้บริการช่วงหน้าร้อนเนี่ยทั่วประเทศไทยเลยจริงๆ 9. สนุกล้านลากับสวนน้ำน่าเที่ยวนอกเหนือจากที่เที่ยวทะเลที่คนจะนึกถึงเมื่อฤดูร้อนแล้วนะคะที่เที่ยวสวนน้ำน่าจะเป็นที่เที่ยวที่ยอดนิยมสุดฮิตมากๆเพราะเป็นที่ที่คุณจะได้เย็นฉ่ำไปกับสายน้ำคลายร้อนพร้อมกับเครื่องเล่นสนุกไม่ว่าจะเป็นสไลเดอร์หรือจะเป็นอะไรก็ตามเล่นได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลยซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยในกรุงเทพก็มีต่างจังหวัดก็มีอยู่เพียบทุกที่จริงๆแต่ละที่ก็จะมีเครื่องเล่นสนุกและกิมมิคที่แตกต่างกันออกไปหน้าร้อนนี้เที่ยวสนุกไม่มีเบื่อแน่นอนค่ะที่สุดท้ายล่องแพบ้านหวังหอนจังหวัดนครศรีธรรมราชตั้งอยู่ที่อำเภอชะอวดชุมชนเก่าแก่ที่ยังคงดำเนินวิถีชีวิตแบบเรียบง่ายนักท่องเที่ยวจะเพลิดเพลินกับกิจกรรมสนุกในชุมชนด้วยค่ะแต่หนึ่งในกิจกรรมที่ทุกคนไม่ควรพลาดถ้าไปถึงที่นั่นก็คือการล่องแพไม้ไผ่ท่ามกลางต้นไม้ร่มรื่นฟินกับลำธารน้ำใสไหลเย็นซึ่งเป็นของธรรมชาติที่เกิดจากป่าต้นน้ำของเทือกเขาบรรทัดนั่นเองค่ะไหลลงสู่แม่น้ำปากพนังหรือใครที่อยากจะสัมผัสธรรมชาติให้เต็มที่แบบฟินสุดๆที่นี่ยังให้บริการที่พักด้วยนะคะได้ตื่นมาเจอเขาเจอน้ำต้นไม้และเจออากาศบริสุทธิ์แบบนี้ใครจะไม่ไปบ้างล่ะคะโอ้โหแต่ละที่เที่ยวนะคะน่าไปมากจริงๆไม่ว่าจะขึ้นเหนือล่องใต้อีสานหรือจะไปที่ไหนๆเนี่ยก็คลายร้อนได้ทั้งนั้นเลยค่ะไม่ว่าจะไปเล่นน้ำแต่สวนน้ำเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นอันดับแบบยอดฮิตเลยนะก็ต้องแบบไปสไลเดอร์ไม่ก็ไปว่ายน้ำเอานะคะแค่นี้เนี่ยก็ไปสนุกสุดหันษาได้ในช่วงหน้าร้อนรับซัมเมอร์แล้วล่ะค่ะแล้วไหนๆเนี่ยก็จะใกล้สงกรานต์แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะมาบอกเทคนิคสงกรานต์ด้วยกันแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันหน้าร้อนเร็วมากๆก็อย่าลืมไปตามที่บุยเนี่ยได้พาไปเช็คอินด้วยนะคะอ่ะเราพักการเที่ยวไปแล้วเราก็มาเรื่องกินกันบ้างดีกว่าวันนี้เราจะพาไปร้านช็อกโกแลตที่มีทั้งความเข้มความแบบอร่อยแบบปังๆสาวกที่รักช็อกโกแลตเนี่ยต้องห้ามพลาดเลยนะคะจะมีที่ไหนกันบ้างไปฟินกันเลยที่แรกเลยนะคะก็จะเป็นชูช็อกโกแลตบาร์แอนด์คาเฟ่เอ็กซ์เชนจ์ทาวเวอร์ชาวช็อกโกแลตเลิฟเวอร์เนี่ยต้องห้ามพลาดกับร้านเมนูช็อกโกแลตหรือคาเฟ่ช็อกโกแลตแห่งนี้เพราะโดดเด่นที่ความเข้มข้นขมที่ปลายลิ้นพร้อมตัดด้วยความหวานกำลังดีจากช็อกโกแลตคุณภาพมาแล้วต้องห้ามพลาดชูซิกเนเจอร์ช็อกโกแลตดิ้งช็อกโกแลตช้างนำเข้าจากฝรั่งเศสครีมมาเนื้อเดียวกันกับนมสดใครเป็นสายดาร์กแนะนำจัดเลเวล 58% พอค่ะดาร์กช็อกโกแลตหรือใครที่ชอบแนวขนมต้องโดนพีนัทบัตเตอร์ช็อกโกแลตลาวาช็อกโกแลตลาวาที่ไหลเยิ้มเสิร์ฟมาอุ่นๆที่จะทำให้ทุกคนฟินกับคำว่าละลายในปากมันเป็นอย่างไรและร้านนี้นะคะก็ตั้งอยู่ที่สุขุมวิทถนนสุขุมวิทชั้น 2 ของตึก Exchange Tower นี่ค่ะร้านที่2 Frank Cake Bar เป็นร้านเมนูช็อกโกแลตย่านอารีที่ฮอตสุดๆในโลกโซเชียลตอนนี้เลยโดดเด่นด้วยเมนูดาร์กช็อกโกแลตและดาร์กช็อกโกแลตมัทฉะเข้มข้นโดยทุกเมนูภายในร้านจะเน้นที่รสชาติหวานน้อยหากต้องการเพิ่มความหวานต้องแจ้งพนักงานเท่านั้นค่ะเวลามากินจึงจะสัมผัสได้ถึงความเข้มข้นของช็อกโกแลตแบบเต็มๆใครที่ชอบรสชาติเข้มๆไม่เน้นหวานขอแนะนำที่นี่เลยนะคะซึ่งที่นี่เนี่ยเขาซอยอารี1 มา 100 เมตรร้านอยู่ขวามือตรงข้ามวินมอเตอร์ไซค์หาไม่ยากแน่นอนค่ะ
Rocket Coffee Bar สาทรซอย 12 เป็นคาเฟ่แห่งนี้เนี่ยเป็นเมนูช็อกโกแลตที่หลายคนชอบมากๆโดยเฉพาะเมนู Signature Hot Cocoa เสิร์ฟมาด้วยกัน 3 อย่างคือนมร้อนช็อกโกแลตแท่งและวิปครีมนุ่นละมุนวิธีการดื่มก็ให้เอาช็อกโกแลตแท่งเนี่ยลงไปจุ่มในนมร้อนสักพักช็อกโกแลตก็จะละลายเข้ากับนมร้อนและยังจิบเพียงอื่นได้เนี่ยก็ฟินแล้วค่ะต้องไปลองให้ได้เลยนะคะซึ่งร้านนี้เนี่ยตั้งอยู่ที่ซอยศึกษาวิทยาเข้าสาทร12 มา 300 เมตรก็จะอยู่ขวามือเลยค่ะร้านที่ 4 สารัตช็อกโกแลตเตอร์หากได้มาลิ้มลองช็อกโกแลตพรีเมียมที่นี่สักคำไม่ว่าใครก็ต้องตกหลุมรักร้านนี้แน่นอนเพราะทุกชิ้นครีเอทขึ้นโดยเชฟขนมหวานสารัตนิ่มละไมซึ่งวัตถุดิบหลักอย่างเมล็ดโกโก้ก็มาจากจังหวัดจันทบุรีและประจวบคีรีขันธ์เมนูที่ทำเอาใจละลายก็ต้องเป็นซิงเกิลออริจินฮอตช็อกโกแลตโกโก้ร้อนที่ต้องเทลงเพื่อกระเทาะช็อกโกแลตจงเมล็ดโกโก้ให้แตกออกแล้วมัชเมลโล่สีขาวผ่องก็จะละลายไปกับโกโก้รสเข้มนอกจากนี้ยังมีเอแคร์เพียวออริจินเอแคร์และช็อกโกแลตบอนที่มีให้เลือกมากถึง 12 รสชาติด้วยค่ะตั้งอยู่ที่ต้นซอยสุทธิสารวินิจฉัย 4 แยกสะพานควายถ้าใครหาไม่เจอก็เข้าไปใน Facebook สารัตช็อกโกแลตเตอร์ได้นะคะร้านที่ 5 พาริสมิกิอโศกใครที่กำลังมองหาร้านเมนูช็อกโกแลตอยู่ขอแนะนำร้านนี้เลยนะวันนี้เนี่ยขอมาแนะนำเมนูฟิลิป70ความเข้มข้นของช็อกโกแลต 70% ความกรุบกรอบของแป้งและกลิ่นหอมๆของเฮลเซลนัทในจานนี้ทุกอย่างรวมกันแบบลงตัวสุดๆเป็นว่าเป็นอันดับ 1เลยก็ว่าได้แต่ว่าตั้งอยู่ที่ซอยสุขุมวิท 19 นะคะหรือใครจะสั่งอาหารเดลิเวอรี่เนี่ยก็ย่อมได้ค่ะร้านที่ 6 ลาดูเร่อยู่ที่สยามพารากอนนี่เองค่ะสาวๆเนี่ยก็น่าจะชอบร้านเมนูช็อกโกแลตหรือคาเฟ่ช็อกโกแลตแห่งนี้เพราะบรรยากาศดีถ่ายรูปสวยแต่เมนูแนะนำเลยก็คือ Parser Search โดยเมนูนี้เหมือนสร้างตึกทีละเลเยอร์ซึ่งใช้เวลานานกว่า 3 วันโดดเด่นด้วยช็อกโกแลตแผ่นบางออนท็อปฐานเฮลเซนัทและก็ช็อกโกแลตมูสรสชาติกลมกล่อมมากๆหอมหวานและเข้มข้นนอกจากนี้ยังมีเมนูเด็ดอย่างมาการองที่เป็นที่ขึ้นชื่อของทางร้านด้วยค่ะทั้งช็อกโกแลตโกลและดาร์กช็อกโกแลตก็เข้มข้นถึงใจสุดๆอยากให้ทุกคนได้มาลองกันนะคะอยู่ที่สยามพารากอนชั้น M ค่ะ 7 ร้านโกไดวะร้านนี้เนี่ยมีหลายสาขามากมายแต่ถ้าเกิดจะต้องไปฟินเนี่ยต้องไปที่สาขาเซ็นทรัลเวิลด์เพราะมีเนื้อไอศครีมมีความเข้มข้นและหอมช็อกโกแลตแบบเป็นเอกลักษณ์สุดๆส่วนวิปครีมเนี่ยก็นุ่มมากๆกลมกล่อมสุดๆนอกจากนี้นะคะก็ยังมีซอฟต์เสิร์ฟชวนฟินเย็นฉ่ำหัวใจให้ได้ลองกันอีกด้วยโดยรวมแล้วเนี่ยจะบอกว่าร้านนี้หลายๆคนลูกค้าจะต้องติดใจมากแน่นอนเพราะแถมยังมีส่วนลดอีกมากมายเลยนะคะแล้วอยู่ที่ชั้น 2 Group Fashion Zone ค่ะหาไม่ยากจริงๆที่เซ็นทรัลเวิลด์ร้านที่ 8 กาดโกโก้สาวกคนรักโกโก้ต้องไม่พลาดร้านเมนูช็อกโกแลตแห่งนี้เลยภายในร้านเนี่ยจะตกแต่งสไตล์ลอฟนั่งชิลมีที่นั่งถึง 2 ชั้นมีหลายมุมที่น่าถ่ายรูปสุดๆเมนูดังที่ห้ามพลาดเลยก็คือโกโก้นั่นเองแค่ชื่อร้านก็บอกแล้วว่าต้องห้ามพลาดจริงๆมาครั้งแรกก็แนะนำต้องสั่ง Specialty Chocolate Drink อย่างเพียว 70% นะคะแล้วก็เพิ่มมัชเมลโล่หน่อยๆรับรองฟินถึงความเข้มข้นและความหวานกลมกล่อมที่เข้ากันได้แบบพอดีเลยค่ะนอกจากนี้ยังมีโกโก้ในแพ็กเกจสวยๆให้ได้ซื้อกลับไปฝากคนหลายๆคนทั้งคนรักทั้งครอบครัวอีกด้วยค่ะและที่นี่ก็อยู่ใกล้กับโรงเรียนโซนศึกษาในซอยนราธิวาส 17 ถ้าเกิดใครไม่รู้นะคะก็คลิกเข้าไปใน Facebook กาดโกโก้ได้เลยค่ะ 9 Fat Kids Cafe ใครที่กำลังมองหาคาเฟ่ที่จะพาสาวๆหรือจะพาหนุ่มๆเนี่ยไปออกเดทก็ต้องไปร้านนี้เลยเพราะเป็นร้านเมนูช็อกโกแลตที่ควรจะไปนั่งกินกับคนรู้ใจเป็นอย่างยิ่งก็จะบอกว่านอกจากจะฟินกับเมนูเด็ดอย่างไอซ์ช็อกโกแลตมัชเมลโล่แล้วเนี่ยช็อกโกแลตเย็นทำด้วยมัชเมลโล่เบิร์นยืดที่เข้ากันได้ดีกับช็อกโกแลตเข้มข้นด้านล่างเนี่ยก็ดีไม่แพ้กันแล้วก็ยังสามารถเดินช้อปปิ้งเสื้อผ้าในร้านด้วยนะเพราะว่าเขามีทั้งเป็นคาเฟ่แล้วก็เป็นร้านเสื้อผ้าบอกเลยว่ามานั่งกินที่นี่นะทั้งอิ่มท้องแถมยังได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านอีกเลิศสุดๆอยู่ไม่ไกลค่ะออกแค่ BTS ที่สยามสแควร์ซอย 5 ฝั่งขวามือนี่เองร้านสุดท้าย Paradise Craft Chocolate and Cafe เป็นโกโก้สัญชาติไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกร้านเมนูช็อกโกแลตแห่งนี้ใช้เมล็ดพันธุ์โกโก้จากจังหวัดนครศรีธรรมราชการันตีรางวัล International Chocolate Award 2018 เลยนะคะในฝ่ายภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนอกจากนี้เนี่ยทางร้านก็ยังใช้เครื่องคั่วเมล็ดโกโก้ของตัวเองด้วยซึ่งขอแนะนำเครื่องดื่มช็อกโกแลตอย่าง Signature Hot Chocolate เข้มข้นถึงใจและก็เป็นอีกหนึ่งร้านค้าช็อกโกแลตที่คู่ควรกับการไปเดทกับคู่รักแน่นอนซึ่งร้านนี้เนี่ยอยู่ตรงข้ามกับร้าน Unbrand Cafe ตรงถนนตะนาวค่ะอย่าลืมไปกดดูได้นะคะใน Facebook Paradise Craft Chocolate and Cafe ค่ะต้องบอกว่าช็อกโกแลตเนี่ยน่ากินมากๆมันจะต้องฟินแบบฟินสุ
สุดๆแน่ๆเพราะว่าสาวกช็อกโกแลตเนี่ยต้องห้ามพลาดจริงๆนะคะกับทุกร้านที่บอกมาเนี่ยแล้วก็อยู่ไม่ไกลอยู่ในกรุงเทพนี่แหละค่ะแล้วที่สำคัญเนี่ยวันนี้เราก็พาไปเช็คอินทั้งที่เที่ยวและที่กินแบบฟินกระจายในหน้าร้อนรับซัมเมอร์นี้เลยนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนเนี่ยอยากจะตามวิวไปเช็คอินก็อย่าลืมกดเข้ามาดูในคลิปนี้แล้วก็ตามไปเช็คอินได้ทุกที่เลยค่ะและที่ใครเนี่ยไปมาแล้วก็อย่าลืมส่งเรื่องราวมาบอกเราได้นะคะที่ใต้คอมเมนต์นี้หรือว่าในอินบ็อกซ์ของเราก็ได้ค่ะวิวเราอ่านอยู่นะคะส่วนวันนี้รายการของเราก็ต้องลาไปแล้ว GS Check In ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายการค้นหาเพชรเป็นงามแห่งวงการศิลปะกับการประกวด The Guest Star Artist Thailand 2019 กับการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะโดยได้รับแรงบันดาลใจจากสุดยอดอาหารสตรีทฟู้ดของเมืองไทย เพื่อชิงเงินรางวัลและของรางวัลอีกมากมายพร้อมทั้งรับสิทธิ์รับประทานอาหารจากร้านสตรีทฟู้ดชั้นนำฟรีตลอดทั้งปี งานนี้ไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัยไม่จำกัดวุฒิการศึกษาเพียงแค่คุณกล้าและมีความสามารถเราท้าให้คุณสมัครได้แล้ววันนี้การเลือกตกแต่งบ้านมีหลายวิธี วิธีที่ชาญฉลาดมักมาพร้อมกับผลตอบแทนที่คุ้มค่ามูลค่าที่มาพร้อมกับความงามเราพร้อมให้คำปรึกษาอย่างมืออาชีพด้วยทีมงานคุณภาพและผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะเพราะเราเชื่อว่าศิลปะเป็นมากกว่าความงามที่สุดของงานศิลปะ Great Star Art